แหล่งโบราณคดีหรือโบราณสถานเป็นสถานที่ที่ก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์หรือสถานที่ที่พบร่องรอยของกิจกรรมของมนุษย์ในอดีตซึ่งทำให้มนุษย์รุ่นต่อๆไปเกิดความรู้และความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับตัวของมนุษย์รวมทั้งสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของมนุษย์เมื่อครั้งอดีตที่มีคุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์และเมื่อเอ่ยถึงแหล่งโบราณคดีคนส่วนมากก็มักจะเข้าใจว่าจะอยู่แต่ในต่างจังหวัดเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครก็มีแหล่งโบราณคดีที่สำคัญเช่นกันครับในคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะขอหยิบยก5แหล่งโบราณคดีซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองหลวงกรุงเทพมหานครแห่งนี้ครับ 1. สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินในเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลโดยเป็นสถานีเดียวในระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางพื้นที่อนุรักษ์เกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของกรุงเทพมหานครและได้ชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่สวยที่สุดในประเทศไทยมีการออกแบบด้วยแนวคิดให้ผู้โดยสารที่เข้ามาด้านในสถานีได้ความรู้สึกเหมือนกับเดินเข้าสู่ท้องพระโรงหรือพระราชวังในสมัยรัตนโกสินทร์พื้นและผนังจำลองมาจากกำแพงเมืองประดับด้วยเสาเสมาของพระบรมมหาราชวังเพดานเป็นลายฉลุแบบดาวล้อมเดือนปิดทองคำเปลวนอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการแสดงวัตถุโบราณที่ขุดพบในบริเวณนี้เช่นฐานรากของพระราชวังโบราณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุขสวัสดีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยถึงแม้จะเพิ่งสร้างได้ไม่นานแต่จัดเป็นแหล่งโบราณคดีในประเภทถนนซึ่งถนนสนามชัยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครโดยพื้นที่โครงการขุดค้นและขุดแต่งทางโบราณคดีในพื้นที่ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยตั้งอยู่บริเวณถนนสนามชัยตั้งแต่แยกตัดถนนพระพิพิธไปจนสุดถนนสนามชัยบริเวณคลองคูเมืองเดิมด้านปากคลองตลาดและโรงเรียนราชินีทำให้สันนิษฐานได้ว่าถนนสนามชัยน่าจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับถนนบำรุงเมืองและถนนเสาชิงช้าในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นอย่างน้อยและในระหว่างที่มีการก่อสร้างส่วนต่อของสถานีนอกจากจะมีการขุดพบคลองรากหรือฐานรากโครงสร้างพระราชวังโบราณทำให้ทราบวิธีการก่อสร้างพระราชวังโบราณแล้วก็ยังได้มีการขุดเจอวัตถุโบราณมากมายอาทิตุ๊กตาดินเผาถ้วยชามกระเบื้องดินเผาสมัยพุทธศตวรรษที่ 24-25 ทั้งภาษาไทยและภาษาจีนปืนโลหะนอกจากนั้นยังพบเหรียญโลหะช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ซึ่งทั้งนี้ก็ได้มีการนำวัตถุโบราณที่ขุดพบบางส่วนมาจัดแสดงไว้ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่จุดแรกหลังจากลงบันไดเลื่อนก่อนลงไปยังพื้นที่ของสถานีใต้ดินทั้งนี้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยแห่งนี้ยังมีความพิเศษอีกอย่างตรงที่มีจุดเชื่อมต่อกับอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาต่อกับสถานีอิสรภาพโดยมีการขุดอุโมงค์รถไฟฟ้าลึกลงไปจากก้นแม่น้ำ10 เมตรหรือลึก30 เมตรจากระดับผิวดินซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยามีความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ20 เมตร 2. อนุสาวรีย์สหชาติอนุสาวรีย์สหชาติหรืออนุสาวรีย์ปีกุลหรือที่ทุกคนมักเรียกกันว่าอนุสาวรีย์หมูตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานปีกุลบริเวณเลียบคลองคูเมืองเดิมเยื้องหน้าวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2456 ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 ซึ่งมีพระราชสมภพในปีกุลมีพระชนมายุครบ 50 พรรษาอนุสาวรีย์สหชาติออกแบบโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นอกจากนี้บริเวณที่ตั้งของอนุสาวรีย์ในอดีตยังเป็นส่วนของกำแพงกรุงธนบุรีประเภทของแหล่งโบราณคดีอนุสรณ์สถานกำแพงเมืองลักษณะของอนุสาวรีย์ทำเป็นรูปหมูหล่อด้วยโลหะรมดำหันหน้าไปทางทิศใต้ยืนอยู่บนฐานเนินหินเมื่อแรกสร้างนั้นใช้แท่งศิลาขนาดใหญ่มาซ้อนกันเป็นฐานในปัจจุบันฐานศิลาถูกเปลี่ยนมาเป็นปูนซีเมนต์และก่อยกให้สูงขึ้นกว่าเดิมลักษณะเป็นภูเขาขนาดกว้าง80 เซนติเมตรสูง58 เซนติเมตรฐานมีศิลาจารึกข้อความถวายพระพรแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถต่อด้วยรายพระนามและรายนามของผู้ที่ร่วมลงทุนในการสร้างอนุสาวรีย์ถวายอนุสาวรีย์หมู่แห่งนี้ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรในเรื่องโชคลาภหรือสิ่งใดที่ได้มาแบบง่าย
นัยยะให้สอดคล้องกับชื่อของอนุสาวรีย์หมูนั่นเองกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในปีพุทธศักราช 2531 3. ป้อมวิชัยประสิทธิ์ป้อมวิชัยประสิทธิ์หรือป้อมวิชัยเยนมีสถาปัตยกรรมเป็นป้อมก่ออิฐฉาบปูนมีกำแพงรูปแปดเหลี่ยม2ชั้นสร้างขนานกันกำแพงชั้นในมีหอคอยกลมทรงศอก2หลังตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาปากคลองบางกอกใหญ่เป็นป้อมปราการโบราณที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งมาตั้งแต่สมัยอยุธยาสร้างขึ้นสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชเพื่อป้องกันเรือรบของฮอลันดาเป็นป้อมที่สร้างขึ้นตามวิทยาการตะวันตกโดยเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอนชาวกรีกที่เข้ามารับราชการในสยามและสร้างเป็น2ป้อมคู่กันทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกที่ตำบลบางกอกและมีการทำสายโซ่อันใหญ่ขึงขวางน้ำตลอดถึงกันทั้ง2ฝากสำหรับป้องกันศัตรูที่จะมาทางทะเลต่อมาในสมัยสมเด็จพระเพทราชาส่งให้รื้อป้อมฝั่งตะวันออกลงซึ่งในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชินีล่างจนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้เปลี่ยนแปลงบริเวณป้อมวิชัยเยนให้เป็นตำหนักที่ประทับซึ่งก็คือพระราชวังเดิมในปัจจุบันและขนานนามใหม่ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์และต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ได้พระราชทานพระราชวังเดิมให้กับกองทัพเรือเพื่อใช้เป็นโรงเรียนนายเรือปัจจุบันกองทัพเรือได้ใช้พระราชวังเดิมเป็นกองบัญชาการและใช้ป้อมวิชัยประสิทธิ์เป็นที่ยิงสลุดในพระราชพิธีสำคัญต่างๆและมีการติดตั้งเสาธงบริเวณทางเข้าป้อมเพื่อชักธงราชนาวีและธงผู้บัญชาการทหารเรือไทยกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปีพุทธศักราช 2492 4. เสาชิงช้าเสาชิงช้าขนาดใหญ่ทาสีแดงชาติตั้งอยู่หน้าวัดสุทัศนเทพวรารามหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สำคัญของกรุงเทพมหานครสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ภายหลังจากสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียง2ปีเพื่อใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ที่เรียกกันว่าพิธีตรียมปวายหรือพิธีโลชิงช้าเพื่อต้อนรับการแสดงเสด็จมาเยือนโลกมนุษย์ของพระอิศวรและนับเป็นศักราชใหม่ของพราหมณ์ซึ่งพิธีนี้ได้ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตามคติความเชื่อเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองเมื่อถึงกำหนดโลชิงช้าคนโลชิงช้าที่เรียกว่านาลีวันก็ขึ้นโลชิงช้ากระดานละ4คนโดยมีกระดานโต้อยู่ถึง3กระดานรวมเป็น12คนการโลชิงช้านี้จัดทำไม้ไผ่ปลายถุงผูกเงินปักไว้ทางด้านหน้ากระดานการโลชิงช้าในตอนต้นเป็นการขึ้นไปนั่งถวายบังคมและโลไปจนกว่าชิงช้าจะโยนแรงขึ้นตามลำดับแล้วจึงยืนขึ้นคนหน้ามีหน้าที่คอยคาบถุงเงินที่ผูกไว้บนปลายไม้ไผ่คนหลังคอยแก้ท้ายกระดานให้ตรงกับถุงเงินจนกว่าจะคาบถึงเงินได้ก็เสร็จพิธีโลชิงช้าแต่ละกระดานประจำวันพิธีโลชิงช้าได้ยกเลิกไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7และเสาชิงช้าที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เสาชิงช้าคู่แรกที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ240ปีก่อนหากแต่เป็นเสาชิงช้าคู่ที่4เสาชิงช้าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2492 5. ศาลเจ้าพ่อเสือศาลเจ้าพ่อเสือมีอยู่หลายที่แต่ศาลเจ้าพ่อเสือที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งก็คือศาลเจ้าพ่อเสือซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับแพร่งสรรพศาสตร์และเสาชิงช้าที่ชาวจีนในไทยเรียกกันว่าศาลตั๋วเหล่าเอี้ยเป็นศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วที่ถือว่าเก่าแก่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3เดิมนั้นตั้งอยู่ริมถนนบำรุงเมืองซึ่งเป็นย่านที่มีคนจีนอาศัยอยู่กันมากต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงโปรดให้ขยายถนนบำรุงเมืองและให้พระยาโชติกราชเศรษฐีย้ายศาลมาไว้ที่ริมถนนตะนาวจนถึงปัจจุบันตัวอาคารของศาลเจ้าพ่อเสือเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนผสมผสานศิลปะจีนและไทยสร้างตามรูปแบบศาลเจ้าที่นิยมทางใต้ของจีนภายในประกอบไปด้วยโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุมีรูปปั้นเจ้าพ่อเสือที่เก่าแก่แผ่นป้ายจารึกภาษาจีนโบราณและมีเครื่องบูชาและเครื่องรางของขลังโบราณศาลเจ้าพ่อเสือได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในปีพุทธศักราช 2531 และเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการผสมผสานความเชื่อและวัฒนธรรมจีนไทยในสังคมไทย
และทั้งหมดก็เป็นเพียงบางตัวอย่างของแหล่งวรรณคดีในกรุงเทพมหานครที่เรายังสามารถพบเจอหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญและยังเป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานการพัฒนาเมืองเข้ากับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม